ครับตอนนี้ก็กำลังจะลงไปดูน้ำตกข้างล่างนะครับกำลังจะลงไปดูน้ำตกครับตอนนี้กำลังเดินไปครับชันมากนะเป็นน้ำตกเดี๋ยวจะถ่ายแล้วก็ทางตอนนี้กำลังลงไปนะครับคนร่มมากคนไทยนะครับเข้ามาเที่ยวน้ำตกประเทศลาวกำลังลงกันไปสบายลงไปเลยลงไปเลยเดี๋ยวถ่ายหมดนะใครก็ได้เดินผ่านหน้ากล้องเข้าหมดนี่คือน้ำตกนะครับธรรมชาติสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆไม่ได้ปรุงแต่งนะครับเดี๋ยวดังลงไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ทีมงานคณะทัวร์บุญของเราก็กำลังหลั่งไหลกันมานะครับเนี่ยกำลังยืนหนาวสั่นงงๆเงี้ยอากาศกำลังดีอากาศก็กำลังดีเพราะมันไม่ได้ด่าใครนะครับ มีหลายเผ่าพันธุ์หลายชาติหลายที่มารวมกันในวันนี้เดี๋ยวดูทาง Facebook นะครับเดี๋ยวไปเปิดดูทาง Facebook เดี๋ยวจะลงให้ดูเอาเลยเอาเลยโอ้โหนี่สวยครับเดี๋ยวจะลงไปดูข้างล่างอีกโอ้โหแต่ละคนที่ทำงานแล้วก็โดนผมนี่ละอองหวนนะครับละอองโอ้โหสวยไปหมดใช่ไหมเอาหมดอ่ะไม่ว่าใครเดินผ่านก็จับหมดอ่ะสวยหมดทุกคนอ่ะโอ้โหบรรยากาศดูถือว่ามันถือว่าจะเปียกตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับกล้องเปียกทั้งคนเปียกทั้งกล้องครับ